CZ75 TS2 ปืนสำหรับแข่งขันยิงปืนประเภทรณยุทธ์หรือ IPSC รุ่น Standard Division ใหม่ล่าสุดจาก CZ โดยพัฒนาต่อยอดมาจาก Tactical Sport รุ่นแรกซึ่งมี Eric Graffel แชมป์โลก IPSC World Shoot 8 สมัยชาวฝรั่งเศสเป็นผู้ช่วยออกแบบโดยใช้ประสบการณ์จากการแข่งขันของ Eric มาใช้ในการปรับเปลี่ยนให้ TS2 มีสมรรถนะสูงสุดในเกมการแข่งขัน IPSC สำหรับปืนที่จะลงแข่งขัน IPSC ประเภท Standard Division นั้นก็มีข้อจำกัดไม่มากนะครับคือต้องเป็นปืนศูนย์เปิดใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรขึ้นไปไม่มีพอร์ตไม่มีคอมระบบความปลอดภัยต้องทำงานได้และลงกล่อง IPSC Standard Box ได้ครับซึ่ง TS2 กระบอกนี้ก็ออกแบบมาสำหรับ Standard Division โดยเฉพาะอยู่แล้วก็ผ่านหมดทุกข้อนะครับ CZ TS2 จะแบ่งเป็น 3 รุ่นหลักคือ Deep Bronze Racing Green และ Entry นะครับซึ่งความแตกต่างก็มีแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นที่พักนิ้วและก็สีของด้ามสำหรับ TS2 กระบอกที่ส่งทดสอบก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือ Entry ด้ามสีเงินครับตัวปืนสีดำทั้งกระบอกดูผ่านๆก็มีความคล้ายกับ Shadow 2 อยู่พอสมควรนะครับคางเต็มยาวเสมอสไลด์เนื้อเยอะๆของคางนี่แหละครับที่ทำหน้าที่ถ่วงปืนให้มีน้ำหนักไว้สู้แรงรีคอยล์ลำกล้องยาว 5.3 นิ้วหรือ 135 มิลลิเมตรหน้าและหลังมีร่องจับกันลื่นออกแบบใหม่ให้ร่องใหญ่กว่าเดิมจับได้ง่ายขึ้นสังเกตว่าร่องจะดูคล้ายๆกับของ Shadow 2 นะครับหลังสไลด์ปาดร่องลดแสงสะท้อนยาวตลอดศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกสีแดงขนาด 1 มิลลิเมตรศูนย์หลังทรงสูงเป็นชิ้นเดียวกันแข็งแรงเคาะปรับซ้ายขวาได้ใบศูนย์หลังจะสูงซ่อร่องกันแสงสะท้อนเล็งง่ายช่องไฟกำลังดีครับหน้าและหลังด้ามมีเช็คเกอร์ละเอียดช่วยเพิ่มการยึดเกาะในการกริปปืนยิงเร็วๆในการแข่งขันนะครับส่วนประกับด้ามของรุ่น Entry นี้จะเป็นอลูมิเนียมสีเงินด้านซ้ายจะมีคำว่า Tactical ส่วนด้านขวาจะมีคำว่า Sport แล้วก็มีเลข2ทั้ง2ด้านครับมาพร้อมบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่ชุบอะโนไดซ์สีดำรองรับการเปลี่ยนแมกกาซีนเร็วๆและมีส้นแม็กพลาสติกสีดำมาให้ใช้กันได้พอดีครับนกสับแบบ Competition เจาะโปร่งน้ำหนักเบาเซฟห้ามไกมีให้ทั้ง2ข้างซ้ายจะมีปีกยื่นออกมารับนิ้วโป้งให้ใช้นิ้วโป้งกดได้ง่ายส่วนข้างขวาจะแบนแนบไปกับโครงปืนซึ่งทั้ง2ข้างก็ทำงานได้เรียบร้อยดีจังหวะชัดเจนออกแรงกดเบาๆก็สามารถใช้งานได้ด้วยนิ้วโป้งนิ้วเดียวโดยไม่ต้องใช้อีกมือหนึ่งช่วยครับและนอกจากห้ามไกแล้ว TS2 ก็ยังมีร่องฮาร์ปค็อกเป็นเซฟตี้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับกรงไกกว้างมีพื้นที่มากพอสำหรับผู้ยิงที่สวมถุงมือหน้ากรงไกมีเช็คเกอร์กันลื่นสำหรับให้ใช้นิ้วชี้มือข้างไม่ถนัดช่วยโหนกริปนะครับซึ่งเป็นท่ากริปที่ Eric Graffel ใช้กริปปืนครับไกตรงมีหมุดตัวหนอนหยุดไกสำหรับปรับระยะหลักการง่ายๆก็คือใช้หมุดบนไกยันเข้ากับโครงปืนตั้งระยะไกมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานชั่งน้ำหนักไกได้2ปอนด์พอดีมีระยะฟรีเล็กน้อยเมื่อไกตึงจะเดินต่อได้อีกนิดหน่อยก่อนจะลั่นเมื่อยิงปืนกระบอกนี้ไปสักพักไกจะลื่นขึ้นเองครับซึ่งเป็นธรรมชาติของปืน CZ ที่ยิงมากไกยิ่งลื่นส่วนระยะรีเซ็ตไกสั้นนิดเดียวครับสำหรับปืนที่ผลิตในยุโรปจะมีหมายเลขประจำปืนอยู่บริเวณชิ้นส่วนสำคัญหลักๆนะครับคือลำกล้องสไลด์และโครงปืนครับเนื่องจากระบบปืน CZ75 เป็นแบบโครงหุ้มรางนะครับพื้นที่สไลด์จึงน้อยทำให้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันจะจับเพื่อดึงสไลด์ป้อนกระสุนยากหรือเปล่าแต่สำหรับ TS2 เนี่ยได้ออกแบบร่องจับใหม่ให้กว้างกว่าเดิมการจับดึงสไลด์ทั้งด้านหน้าและหลังก็ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมพอสมควรครับและหากนำไปแข่งขันนักกีฬาส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเปลี่ยนสปริงรีคอยล์กับสปริงนกสับให้เบาลงกว่าเดิมซึ่งก็ยิ่งทำให้ดึงสไลด์ได้ง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับจะเลือก Shadow 2 ที่ยิงได้ทั้ง Production และ Standard ดีหรือเปล่าหรือเอา TS2 ดีคำตอบมีอยู่ในนี้ครับโดยตัวแมกกาซีนของ Shadow 2 ที่ยังคงเป็นขนาดเดียวกับ CZ75 มาตรฐานทำให้มันทำความจุได้เต็มที่เพียง 17-18 นัดเท่านั้นเองซึ่งเสียเปรียบปืนใน Standard Division อย่างพวก 2011 ขนาด 9 มม. ที่จุได้ราว 20 นัดในขณะที่ TS2 จุได้ถึง 20 นัดนะครับในส่วนของความยาวลำกล้องที่ถูกจำกัดใน Production Division คือ 127 มิลลิเมตรทำให้ Shadow 2 ไม่สามารถยาวไปกว่านี้ได้ในขณะที่ความยาวลำกล้องของ Standard Division จะถูกจำกัดที่กล่อง Standard Box ทำให้ TS2 ทำความยาวลำกล้องได้ยาวถึง 135 มิลลิเมตรหรือ 5.3 นิ้วและลงกล่องได้นอกจากนี้ยังทำให้ระยะศูนย์ยาวกว่าเล็งได้ง่ายกว่าอีกด้วยครับไกตรงซิงเกิลล้วนก็สามารถยิงได้ง่ายและเร็วเรียกได้ว่าหากต้องการไปให้สุดทางใน Standard Division ก็ต้องเลือก TS2 ครับ CZ TS2 จะมาในกล่องพลาสติกแข็งขนาดใหญ่มากนะครับย้ำว่าใหญ่มากภายในบุฟองน้ำตัดเป็นช่องสำหรับเก็บปืนและอุปกรณ์ต่างๆแยกเป็นสัดส่วนกันเราจะได้ปืน TS2 1 กระบอกนะครับแถมแมกกาซีนจุ 20 นัดจำนวน 3 อันอุปกรณ์ช่วยบรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีนมีคู่มือการใช้งานและเอกสารรับประกันแส้สำหรับทำความสะอาดและก้านพลาสติกสลักคันค้างสไลด์แบบเรียบนะครับสำหรับนักกีฬาบางท่านที่ไม่ชอบให้สไลด์ค้างโดยไม่ตั้งใจระหว่างยิงก็เปลี่ยนมาใช้สลักคันค้างอันนี้ครับยิงยังไงสไลด์ก็ไม่ค้างแน่นอนและมีประแจหกเหลี่ยมสำหรับขันหมุดหยุดไกบ่อแมกกาซีนและประกับด้ามปืนมาให้ครับเราทดลองยิงด้วยกระสุน Bullet Master 124 FMJ 130 LRN Warrior Thai Arms 124 CMJ
และ Cellier & Bellot 115 FMJ ครับน้ำหนักของปืนเปล่า 1,374 กรัมทำให้ช่วยสู้แรงรีคอยล์ของกระสุนขนาด 9 มม. ปืนมีรีคอยล์นุ่มนวลมากครับปืนเตะน้อยไกตรงแบบ Single Action และไกเบาระยะไกลและรีเซ็ตสั้นทำให้คุมการเดินไกลง่ายทั้งยิงแบบแม่นยำและยิงเร็วๆช่องไฟของศูนย์ก็ทำมาได้พอดีครับเล็งละเอียดได้ดีศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกสีแดงสดช่วยรวมแสงให้เห็นชัดเจนจัดศูนย์ได้เร็วเช็คเกอร์รอบๆด้ามก็ทำให้กริปปืนได้แน่นทรงด้ามกำลังพอดีครับกริปปืนได้อย่างถนัดและมั่นใจทั้งมือเดียวและ2 มือสำหรับท่านที่สนใจ CZ75 TS2 Entry Deep Bronze และ Racing Green สามารถติดต่อสอบถามและสัมผัสตัวจริงได้ที่ปืนโยธินขอขอบคุณกระสุนปืน Bullet Master ไทยอาร์มส์สนามยิงปืนปากน้ำและสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่านบททดสอบ CZ75 TS2 Entry ได้ที่นิตยสารอาวุธปืน562 สิงหาคม 2564